สวัสดีครับผมฮาหนุ่มวันนี้ก็มาทำคลิปตอนนี้ก็อยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้วันนี้เลยมีพายุลูกใหญ่ที่สุดในโลกเข้าประเทศญี่ปุ่นก็เลยจะมาทำคลิปไว้ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งที่มาอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เจอพายุลูกใหญ่ขนาดนี้พายุลูกใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดเนี่ยลูกนี้ที่โลกจับตามองเพราะว่าเป็นพายุลูกที่ใหญ่มากก็เลยอย่างนั้นแล้วก็เลยจะมาทำคลิปไว้ตอนนี้เวลา6:18พายุลูกนี้จะเข้าวันที่18ก็คือเข้าวันนี้ก็เข้าตั้งแต่เช้านี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้อีกวันพรุ่งนี้หรือว่าวันจันทร์วันอาทิตย์วันจันทร์ประมาณนี้นะก็เลยจะมาอัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นพายุลูกที่คนญี่ปุ่นเตรียมตัวรับมือมากเตรียมตัวรับมือขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าซุปปลาวางอะซุปปลาวางขนาดนี้ก็เลยจะมารีวิวไม่ใช่รีวิวก็เลยจะมาทำคลิปว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเคยได้มาเจออะไรแบบนี้เคยได้มาเจอพายุลูกที่ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อวานนี้ก็โทรกลับไปหาแม่ที่บ้านแม่ว่าเฮ้ยระวังตัวนะเก็บข้าวเก็บของให้ดีนะเตรียมวิ่งนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขนาดไหนเพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่ตระหนักมากทั้งในสนามบินหยุดสายการบินปิดสายการบินรถไฟหยุดเดินรถเมล์หยุดวิ่งลูกนี้อย่างโหดมากตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในห้องอยู่อันนี้เป็นห้องเราข้างนอกนี่ลมฝนกำลังมาแล้วงั้นออกไปดูข้างนอกกันอันนี้ก็ห้องของข้าพเจ้าเองก็จะรกๆหน่อยเป็นห้องผู้ชายเสื้อผ้าก็ซักไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่มีที่ตากข้างนอกตากเมื่อไหร่ก็ตากในห้องไปก่อนเหม็นๆนิดนึงเอาไปข้างนอกโอ้โหลมมันมาแล้วข้างนอกก็จะประมาณนี้ลมกำลังมาอันนี้แค่6 โมงเองครับเนี่ยอันนี้ประมาณ6:18 นาที6:20 นาทีลมมาแล้วต้นกะเพราที่รักต้นกะเพรากับต้นตะไคร้ต้องเอาลงมาข้างล่างแล้วอัปเดตสถานการณ์มาแล้วฝนลมเปียกนี่ครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่ตอน6:18มาครับนี่ก็เรียบร้อยครับเตรียมของอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นหนังสือในนี้เป็นหนังสือเป็นตำราเรียนห่อเผื่อไว้เผื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอันนี้คือการเตรียมตัวแล้วก็มีนี่ครับมีกระเป๋านี่เตรียมแล้วกระเป๋านี่มีโน้ตบุ๊กกับของมีค่าพาสปอร์ตกับของมีค่าเอกสารต่างๆแล้วก็นี่เป็นหมวกที่ทางคนญี่ปุ่นแจกมาเผื่อแผ่นดินไหวเผื่ออะไรสงสัยวันนี้ต้องได้เอาออกมาใช้จริงๆนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขาแจกมาอันนี้คือถุงยางชีพมันเป็นแบบข้างในนี้มันจะมีน้ำดื่มมีของกินอะไรต่างๆอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งมั้งของยางชีพก็นี่คนญี่ปุ่นก็แจกมาเหมือนกันนี่ก็เป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าเพราะว่าพายุมาแล้วเราต้องเตรียมตัวไว้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าจะมีวันพรุ่งนี้ไหม อันนี้เราเล่นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับประมาณเที่ยง4 นาทีตามพยากรณ์อากาศเลยพายุมาเลยพยากรณ์อากาศเขาจริงๆแม่นจริงๆ
พยากรณ์ตอนไหนมาตอนนั้นจริงๆนี่เริ่มมาเลยนะพอกระจายไม่ได้เปียกอากาศที่นิ่งๆเนี่ยน่าอันตรายนะมันมาแล้วแล้วความพยากรณ์อากาศครับพยากรณ์อากาศญี่ปุ่นนี่สุดยอดเลยนะครับอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้บ่าย2:04 น.เอาแล้วครับพายุเริ่มแล้วสังเกตดูต้นไม้ดีต้นไม้ไปแล้วต้นไม้เริ่มขยับแล้วถ้าลองสังเกตไปไกลๆนู่นนะครับนู่นไกลๆนู่นตรงนั้นเป็นทุ่งนาครับคือน้ำท่วมแล้วทุ่งนาตรงนั้นทุ่งนานั้นคือทางไปทำงานของพวกผมเองน้ำท่วมเรียบร้อยครับเพราะว่าน้ำมันจะมารวมกันอยู่ตรงทุ่งนาตรงนี้เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มนี่ครับบ่าย2:04 น.สายไฟเริ่มโครงเคงแล้วจากข่าวเมื่อกี้นี้ที่ดูว่าพายุน่าจะขึ้นมาแบบเต็มกำลังตอน6 โมงถึง6 ทุ่มของวันนี้ครับมันมาแล้วดิตะไคร้ใบกะเพราที่รักสู้เขานี่เลยครับการเตรียมตัวของเราคือหุงข้าวรอไว้แค่นั้นหม้อนี้เต็มแล้วเต็มหม้อ1 หม้อหม้อนี้กำลังจะหุงใหม่แล้วหม้อนี้นี่ครับที่ออกเมื่อกี้นี่เอาออกไว้แล้วนี่หุงใหม่อีก1 หม้อเต็มเผื่อพายุเย็นนี้เผื่อไฟดับเผื่อน้ำไม่ไหลเผื่อไฟไม่มาไปเบิ่งพายุกันเนาะมันคักอีหลีบ่พายุลมนี่โอ้โหน้ำท่วมสุดตาแล้วน้ำท่วมแล้วสุดตาน้ำท่วมแล้วตอนนี้5 โมงพายุก็ยังเคลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่าบนท้องฟ้าจะสังเกตได้ไหมไม่รู้นะเมฆวิ่งแล้วมาแล้วครับอาบน้ำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงแพ็คไว้ให้ดีแล้วก็เอาไว้ใต้โต๊ะใต้เตียงอะไรไว้นี่เสื้อผ้านี่ก็กำลังแพ็คเสื้อผ้าทั้งหมดนี่ต้องเก็บลงมานะเพราะว่าเตรียมตัวไว้เพราะว่าสัมผัสได้ถึงความรุนแรงของมันอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ก่อนแหละไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแหละอย่างโหดวันนี้ไม่รู้ว่ามาทำไมประเทศนี้เหมือนกันแต่ว่าให้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันมาแล้วข้างนอกมันมาแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสักหน่อยกล้องมาก็คือทางประเทศญี่ปุ่นเลยแล้วก็ทางเครือข่ายของมือถือญี่ปุ่นของเขาจะส่งสัญญาณแจ้งมาตามเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเลยเวลาแผ่นดินไหวหรือว่าแผ่
ผ่นดินไหวพายุหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็เขาจะแจ้งเตือนมาทางสมาร์ทโฟนเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังลองดูมันเป็นการมันเป็นระบบการแจ้งเตือนที่ดีมากนะสำหรับผมคิดว่านะแล้วมันก็ดีจริงๆนะฟังนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเราจะเปิดให้ฟังこちらは国土交通省関東地方整備局です。内容、入間川の小谷、川越市付近で水位が上昇し、避難勧告等の目安となる氾濫危険水位に到達しました。行動要請、防災無線、テレビ等で自治体の情報を確認し、各自安全確保を図るなど適切な防災行動をとってください。本通知は浸水の恐れのある市町村に配信しており、対象地域周辺でも受信する場合があります。国土交通省นะเห็นไหมเจ๋งไหมอันนี้คือแบบเป็นการกล้องไม่โฟกัสอันนี้คือเป็นการแจ้งเตือนของทางรัฐบาลเขาเลยเรื่องการของเครือข่ายมือถือเขาเลยนี่ผมก็คิดว่ามันเป็นแบบระบบการเตือนคนเตือนประชากรเขาที่ดีมากนะสำหรับผมคิดว่านะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเมืองไทยหรือว่าต่างๆหรือว่าทั่วโลกน่านำไปเป็นต้นแบบน่านำไปเป็นแบบอย่างน่านำไปใช้นะพร้อมต่อทุกอย่างเอาเข้าใต้พื้นที่ตรงนี้แต่ตรงนี้จะพาไปดูนะผมเอาเก็บไว้ในนี้เลยเอาเก็บไว้ใต้เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือของผมเองเอายัดเข้าในนี้เลยห้องก็จะโล่งๆหน่อยอันนี้ก็ไอทีเดียวกันนั่นแหละขาตั้งกล้องเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยเห็นไหมสั่นแล้วเนี่ยสั่นแล้วห้องสั่นแล้วเดี๋ยวออกดูข้างนอกกันสักหน่อยแป๊บนึงเห็นแล้วจะประมาณนี้มืดๆหน่อยตอนนี้ก็เนี่ยยึกๆแหละปิดมันไว้นี่ก็ห้องแล้วก็ที่นอนตรงนี้นะที่นอนตรงนี้เพราะว่ามันใกล้หน้าต่างในตรงนี้เป็นหน้าต่างนะอันนี้เป็นม่านนี่เป็นหน้าต่างแล้วก็ที่นอนก็คืนนี้ก็คิดว่าจะย้ายที่นอนออกจากหน้าต่างย้ายที่นอนออกจากหน้าต่างมาไว้ตรงริมฝั่งนี้เพราะตรงริมฝั่งนี้ก็คือประตูทางออกไปล็อบบี้ไปโถงกลางที่นอนก็จะต้องย้ายออกมาตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็ตะกี้นี่เลยแบบตะกี้เนี่ยเมื่อประมาณ15 วินาทีที่แล้วตะกี้เนี่ยรู้สึกว่าแผ่นดินไหวด้วยเมื่อกี้นี่ยึกนิดนึงประมาณนิดหน่อยประมาณ 1-2 ลิตรมันพอรู้สึกได้นิดมาครับณเวลา 20:50 ลมแรงเนี่ยเสียงพายุเสียงลมพัดกระจกดังเปี้ยๆเลยตอนนี้เห็นไหมลมเขา
น่าจะไม่ได้นอนนะคงไม่ได้นอน มาครับจังหวะนี้เรากำลังนั่งรอพายุกันอยู่กับเพื่อนนี่เพื่อนเป็นไงชิว ชิวๆครับ ๆจะเบียร์บ้างเลย ชิว โอ้หมวกโกโปรพร้อมรูปบ่นี่ พร้อมรบเดี๋ยวจะไปถ่ายทอดสดครับ แล้วสุดท้ายเข้าโซนนะ ไปถ่ายทอดสด โอ้แมงมาแล้วสันสะเทือนครับผมบอกเลยคำเดียวห้องนี้เก็บเรียบร้อยโล่งแล้ว เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเข้าไปเชี่ยคุ้ยยังไปห้องลงอย่างโหดครับโอ้รถยังจ่าแลนด์เลยนะรถอะไรโอ้โหดูความเร็วลมที่แสงไฟครับดูดิเห็นไหมแสงไฟนะว่าตายจะยังเลิกกูมือนี่ไปครับรอไปดูพายุครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วของแทนมาแล้วครับนี่เลยคู่แรงมากโคตรแรงไฟดับเลยครับไฟดับเลยไปก่อนครับจะลงอยู่ท่าน2ก่อนผมไม่ไหวแล้วเสียงรถพยาบาลก็วิ่งนะครับโอ้โหคุณเห็นอะไรในภาพนี้นะครับโอ้เริ่มนิ่งแล้วครับตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วครับเริ่มนิ่งแล้วฝนไม่มีแล้วเราเดินออกมาข้างนอกได้แล้วแต่ลมค่อนข้างยังแรงอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวสุดคือลมนิ่งๆถ้านิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะมาแบบทีเดียวพรวดพลาดนะมันจะหอบเอาอะไรทุกอย่างมาด้วยเนี่ยน่ากลัวตอนที่ลมนิ่งถ้าเกิดว่าไปแล้วก็ดีไว้นะทรงแล้วยังคงไม่ไปหรอกเสียงลมมันเกี่ยวกาดมากร้านไก่ย่างยังอยู่ไม่เป็นไรอันนี้คือร้านไก่ย่างเอานี้นะราคาไก่เกินอยากคิดทนนี่ว่าไก่ย่าง
ใช่ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยวิเชียรบุรียังมาไม่ถึงตรงนี้เมื่อกี้นั่นเห็นนี่ไหมเห็นป้ายสีน้ำเงินนี่ไหมป้ายสีน้ำเงินนี่เขย่าคอนเลยนะแบบลึกลักเลยลมเมื่อกี้นี่แรงชิบหายแรงมากสวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เวลา6 ทุ่มครึ่งตอนนี้ก็คือพายุได้เงียบหมดแล้วแต่ว่าก็มีฝนข้างนอกก็มีฝนตกมาแบบนิดนึงปล่อยๆแล้วก็มีลมแบบเบาๆนิดนึงแต่ว่าพายุก็ได้เงียบไปแล้วก็คงจะประมาณว่าพายุคงจะผ่านไปแล้วนะอันนี้ก็คือคิดว่าคงจะผ่านไปแล้ววันนี้ก็เนี่ยแหละวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันก็ลุ้นมาทั้งวันตอนนี้ก็6 ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ก็จะนอนแล้วพอดีแต่ก็นอนก็จะเซฟเตียงมาอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเผื่อมันจะฟูบวาบมาอีกก็ไม่รู้นะก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเราค่อยลงไปดูความเสียหายว่าอะไรจะเสียหายบ้างว่าต้นไม้หรือว่าบ้านเรือนคนจะเสียหายหรือเปล่าไว้เจอกันพรุ่งนี้ง่วงมากราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซสวัสดีครับผมฮานงตอนนี้ก็เช้าแล้วครับตอนนี้ก็พายุก็ผ่านพ้นไปการท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยจำได้ไหมตรงนี้เมื่อคืนเนี่ยร้านไก่ย่างของเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย ผ่านไปได้แล้วพายุฮากิบิสเดี๋ยวเราจะลงไปดูความเสียหายกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เห็นไกลๆนู่นไหมนุ่นตรงนู้นเห็นไหมตรงนั้นก็เป็นน้ำท่วมแล้วได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตุ๊บตับน่าจะเป็นเสียงเครื่องสูบน้ำเราจะลงไปดูกันไปนี่เลยครับความเสียหายแรกรถจักรยานนี่คว่ำหมดแล้วอันอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ที่มิดชิดอยู่นะอันนี้ก็เป็นบ้านคนอันนี้ก็เป็นหอพักแต่ว่าลมมาพัดเอารถจักรยานนี่คว่ำหมดเลยเห็นไหมจบไปแล้วก็ตรงนี้เลยครับตรงนี้คือถนนที่เราไปทำงานนี่คือน้ำท่วมหมดแล้วน่าจะไม่สูงเท่าไหร่น่าจะประมาณเท่าเอวไปกับเขาลุยน้ำกันโหน้ำเย็นเจี๊ยบพอเสียงเครื่องบินก็มาเว้ยเรียบร้อยโหน้ำไหลแรงอ่ะปั่นจักรยานฝ่าไปเลยนะเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์ทหารครับบินบนอยู่ครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งนู้นดูตรงฝั่งนู้นมันเป็นแม่น้ำอีกเป็นแม่น้ำขวางกันนะครับตรงนู้นตรงเฮลิคอปเตอร์บินอย่างนั้นว่าอย่างนั้นเรียบร้อยอันนี้ก็น่าจะท่วมไม่นานเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาน่าจะระบายน้ำได้ดีอยู่ตรงนู้นไกลๆนู้นเห็นไหมนุ่นตรงนู้นที่เราไปดูดอกซากุระกันตอนนู้นที่เราไปจับจักรจันทร์กันตรงนู้นก็คือคลองน้ำที่ว่าเป็นคลองน้ำขยะขนาดใหญ่เลยครับคลองน้